1 วันของนักบวชในยุโรปยุคกลางหากมองจากภายนอกอาจจะดูเป็นชีวิตที่เรียบง่ายและแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราลองมาดูอย่างจริงจังชีวิตของนักบวชเต็มไปด้วยจังหวะที่ไม่แน่นอนทั้งหน้าที่ที่เข้มงวดและนักบวชในอารามก็ไม่ได้ใช้ชีวิตตามความพอใจของตัวเองหากแต่ใช้ชีวิตตามเวลาแห่งพระเจ้าที่ถูกกำหนดไว้ด้วยพิธีกรรมการสวดมนต์การทำงานการอ่านหนังสือและการอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างมีระเบียบซึ่งทำให้โลกของพวกเขาแตกต่างจากโลกของคนทั่วไปในยุคกลางเป็นอย่างมากแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูชีวิต1 วันของนักบวชในยุคกลางว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้างและเพื่อที่จะได้เข้าใจว่า1 วันของนักบวชพวกเขาจะต้องทำอะไรกันบ้างเราต้องเริ่มจากการเข้าใจก่อนว่าชีวิตแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่ค่อยๆพัฒนามาจากแนวคิดทางศาสนาของคริสเตียนยุคแรกตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่3เป็นต้นมาในอียิปต์และซีเรียมีผู้ศรัทธากลุ่มหนึ่งที่ถอนตัวออกจากทางโลกเพื่อไปอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและโดดเดี่ยวพวกเขาเชื่อว่าการละทิ้งความสะดวกสบายทางโลกการหนีห่างความวุ่นวายและการบำเพ็ญเพียรตบะจะทำให้ตนเองเข้าใกล้พระเจ้าได้มากขึ้นทำให้นักบวชเหล่านี้ในช่วงแรกจะอยู่กันตามลำพังแต่เมื่อมีจำนวนนักบวชมากขึ้นพวกเขาจึงค่อยๆรวมตัวกันเป็นชุมชนแต่ก็ยังเน้นความสงบส่วนตัวอยู่มากแต่ทว่าก็เริ่มมีการใช้ชีวิตร่วมกันบ้างเช่นการร่วมพิธีกรรมการรับฟังคำสอนจากผู้นำและการช่วยกันทำงานเพื่อยังชีพซึ่งจะมีผู้นำของชุมชนที่เรียกว่าอาบะซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นคำว่าอาเบตหรือเจ้าอาวาสในส่วนของคำว่ามังหรือพระภิกษุก็มาจากรากศัพท์ในภาษากรีกอย่างคำว่าโมนาโชที่มีความสัมพันธ์กับคำว่าโมโนที่แปลว่า1ทำให้สะท้อนแนวคิดของการแยกตัวออกจากโลกและมุ่งสู่พระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวและจากชุมชนเล็กๆของผู้สันโดษเหล่านี้เองค่อยๆเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นอารามที่มีระเบียบมากขึ้นและได้แพร่ขยายไปสู่โลกของไบแซนไทน์และยุโรปตะวันตกในเวลาต่อมาและเมื่อมาถึงศตวรรษที่5แนวคิดเรื่องอารามก็ยังคงอย่างรากลึกในยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้อิทธิพลของนักบวชเบเนดิกต์ที่เป็นผู้เสนอหลักปฏิบัติที่มีผลต่อชีวิตนักบวชตะวันตกอย่างลึกซึ้งซึ่งกฎของคณะเบเนดิกต์เน้นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมีวินัยมีการสวดมนต์ภาวนาเป็นส่วนกลางและให้สมาชิกของอารามอยู่รวมกันในฐานะพี่น้องภายใต้กฎชุดเดียวกันนักบวชจะต้องสละสินทรัพย์ส่วนตัวกินอยู่อย่างพอประมาณเชื่อฟังเจ้าอาวาสและแบ่งเวลาในการสวดมนต์การอ่านหนังสือและการทำงานซึ่งกฎของแต่ละอารามก็แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่และต่อมาในยุคหลังยังเกิดคณะใหม่ๆเช่นซิตูเชนที่เคร่งครัดมากกว่าเดิมแต่ภาพรวมก็ยังคงเหมือนกันคือชีวิตประจำวันจะต้องถูกจัดวางอย่างเป็นระบบแม้แต่ผู้หญิงเองก็มีเส้นทางที่คล้ายกันในสำนักของแม่ชีซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าโลกของนักบวชในยุคกลางไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะผู้ชายแต่เป็นรูปแบบชีวิตทางศาสนาที่เปิดรับทั้ง2เพศภายใต้กฎเฉพาะของแต่ละสถาบันและผู้ที่เข้ามาเป็นนักบวชก็ไม่ได้มาด้วยเหตุผลเดียวกันทุกคนบางคนเข้ามาเพราะศรัทธาอย่างแท้จริงบางคนต้องการอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้าบางคนมาจากครอบครัวชนชั้นสูงที่มองว่าเส้นทางนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติโดยเฉพาะบุตรชายคนรองหรือลูกคนเล็กที่ไม่มีโอกาสได้รับมรดกที่ดินจากตระกูลทำให้อารามจึงเป็นทั้งสถานที่ทางศาสนาและเส้นทางสู่สถานะทางสังคมทำให้ผู้ปกครองหลายคนส่งลูกหลานเข้ามาในอารามตั้งแต่อายุยังน้อยประมาณ15 ปีขึ้นไปจะถูกเรียกว่า novice หรือว่าสามเณรยังไม่ถือว่าเป็นนักบวชเต็มตัวจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจะต้องเรียนรู้การอ่านการเขียนภาษาละตินการคำนวณรวมไปถึงกฎระเบียบของอารามอย่างละเอียดและเมื่อผ่านช่วงฝึกฝนโดยทั่วไปจะฝึกอยู่ประมาณ1 ปีถึงจะสามารถเข้ากล่าวคำปฏิญาณและเป็นนักบวชเต็มตัวได้แม้ในบางยุคการเข้าสู่อารามก็ไม่ใช่เรื่องที่จะถอยกลับได้ง่ายแต่ก็มีบางช่วงที่เปิดโอกาสให้เยาวชนสามารถออกจากอารามได้เมื่อบรรลุนิติภาวะนี่ก็แสดงให้เห็นว่าแม้ชีวิตในอารามจะดูมั่นคงถาวรแต่ในทางปฏิบัติก็ยังมีความยืดหยุ่นตามบริบทของแต่ละยุคแต่ละสมัยในส่วนของอารามแต่ละที่เองก็มีขนาดและทรัพยากรที่ไม่เท่ากันอารามเล็กก็จะมีนักบวชเพียง10 กว่าคนส่วนอารามใหญ่บางแห่งอย่างเช่นอารามครูนีในฝรั่งเศสเคยมีนักบวชหลายร้อยคนในช่วงรุ่งเรืองซึ่งความมั่นคงของอารามจำนวนมากมาจากการถือครองที่ดินจากการบริจาคของผู้มีอุปการะคุณและสิทธิพิเศษทางภาษีด้วยเหตุนี้เองแม้นักบวชแต่ละรูปจะใช้ชีวิตแบบยากจนเพื่อละทิ้งทางโลกแต่อารามในฐานะสถาบันอาจจะเป็นหนึ่งในองค์กรที่ร่ำรวยที่สุดในสังคมของยุคกลางซึ่งรายได้เหล่านี้ทำให้อารามสามารถจ้างคนจากภายนอกมาทำงานหนักๆให้อย่างเช่นงานเกษตรงานครัวงานซักรีดหรืองานช่างซึ่งจะทำให้นักบวชมีเวลามากขึ้นสำหรับการสวดมนต์การศึกษาและงานเฉพาะทางอย่างงานคัดลอกหนังสือแต่ในอารามที่เล็กหรือเคร่งครัดกว่านักบวชเองก็จะต้องใช้แรงงานอย่างจริงจัง
ในการผลิตอาหารการดูแลความเป็นอยู่ของชุมชนดังนั้นเมื่อเรามอง1 วันของนักบวชเราต้องจำไว้ว่าวันเดียวกันนี้อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยตามขนาดและความมั่นคงของอารามแต่ละแห่งซึ่งชีวิตทั้งวันของนักบวชเองก็จะถูกกำกับโดยเจ้าอาวาสผู้เป็นผู้นำสูงสุดของอารามโดยทั่วไปเจ้าอาวาสจะได้รับการรับเลือกจากนักบวชอาวุโสซึ่งทำให้เจ้าอาวาสมีอำนาจที่กว้างขวางในการบริหารดูแลวินัยตัดสินปัญหาและเป็นตัวแทนของอารามต่อโลกภายนอกซึ่งเจ้าอาวาสเองก็ไม่ได้เป็นเพียงผู้นำทางจิตวิญญาณแต่ยังมีสถานะใกล้เคียงกับผู้ปกครองที่ดินที่มีอำนาจคนหนึ่งเพราะอารามมีทรัพย์สินมีผู้คนในสังกัดและมีผลต่อชุมชนโดยรอบทำให้นักบวชจึงต้องแสดงความเคารพต่อเจ้าอาวาสเป็นอย่างสูงและนอกจากนี้ยังมีเจ้าคณะหรือผู้ช่วยฝ่ายบริหารรวมทั้งนักบวชอาวุโสที่รับผิดชอบงานเฉพาะอย่างเช่นห้องสมุดโรงพยาบาลสวนห้องเก็บไวน์หรือห้องเขียนงานต้นฉบับซึ่งโครงสร้างแบบนี้ทำให้ชีวิตในอารามไม่ต่างจากสังคมขนาดเล็กที่มีระเบียบมีบทบาทหน้าที่และมีการตรวจสอบกันเองอย่างจริงจังผู้ที่ละเมิดกฎไม่เพียงถูกเจ้าอาวาสลงโทษแต่อาจจะถูกพี่น้องร่วมสำนักรายงานอีกด้วยเพราะการรักษาวินัยเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำร่วมกันและแบบนี้เองทำให้กฎระเบียบคือหัวใจสำคัญที่นักบวชทุกคนจะต้องปฏิบัติตามไม่ว่าจะเป็นการสละความเป็นเจ้าของส่วนตัวตามคำสอนของพระคริสต์ต้องเชื่อฟังต้องดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายและในหลายอารามยังต้องรักษาความเงียบอย่างเข้มงวดซึ่งการพูดในบางสถานที่อย่างเช่นโบสถ์โรงอาหารห้องครัวหรือหอพักอาจจะถูกห้ามโดยเด็ดขาดหรืออนุญาตเฉพาะเมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้นหรือแม้แต่เวลาพูดกันได้การสนทนาก็มักจะจำกัดอยู่ในเรื่องของศาสนาหรือหัวข้อที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันทำให้นักบวชจำนวนมากจะต้องใช้ท่าทางในการสื่อสารแทนคำพูดระบบสัญญาณมือในอารามจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันจะช่วยให้กิจวัตรประจำวันดำเนินต่อไปได้โดยไม่ทำลายบรรยากาศแห่งความสงบและหากมีผู้ฝ่าฝืนอาจจะถูกลงโทษตั้งแต่การตักเตือนการแยกจากกิจวัตรส่วนรวมการเฆี่ยนตีไปจนถึงการกักขังภายในอารามวินัยเช่นนี้อาจจะดูโหดร้ายในสายตาคนปัจจุบันแต่ในมุมมองของคนในยุคกลางมันคือเครื่องมือสำหรับการขัดเกลาจิตใจและทำให้ชุมชนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบซึ่งแม้แต่เสื้อผ้าและสิ่งของใช้ส่วนตัวก็ยังสะท้อนอุดมคติแห่งความเรียบง่ายนักบวชมักจะโกนผมด้านบนศีรษะให้เห็นเป็นวงเด่นชัดเจนสวมเสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายอย่างมิดชิดที่ผลิตมาจากวัสดุราคาถูกและหยาบและมีเสื้อคลุมยาวมีฮู้ดลึกซึ่งเป็นภาพจำสำคัญของนักบวชในยุคกลางพอในฤดูหนาวก็เพิ่มเสื้อคลุมขนสัตว์เพื่อความอบอุ่นแต่โดยรวมแล้วแต่ละคนก็จะมีเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้นของใช้ส่วนตัวมีเพียงเท่าที่จำเป็นเช่นปากกาหวีผ้าเช็ดหน้าหรือชุดเย็บผ้าเล็กๆและที่นอนของพวกเขามักจะเป็นฟางหรือขนสัตว์พร้อมกับผ้าห่มไม่กี่ผืนความขาดแคลนนี้ไม่ใช่เพราะอารามจนเสมอไปแต่เป็นเพราะนักบวชจะถูกฝึกให้ทิ้งความสะดวกสบายเพื่อให้ชีวิตหันไปสู่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั่นก็คือการนึกถึงพระเจ้าและเมื่อเราเข้าใจพื้นหลังทั้งหมดแล้วเรามาเริ่มติดตาม1 วันของนักบวชกันเลยโดยการเริ่มวันของนักบวชไม่ได้เริ่มวันตั้งแต่เช้าตรู่แบบที่หลายคนเข้าใจแต่เริ่มต้นในช่วงกลางดึกเพราะการสวดมนต์ในช่วงกลางคืนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในอารามอยู่แล้วในหลายอารามนักบวชจะลุกขึ้นมาจากเตียงช่วงประมาณตี 2 ถึงตี 3เพื่อเข้าร่วมการสวดมนต์ในกลางคืนหรือพิธีนี้มักจะเรียกว่าวิจจุและนี่คือช่วงเวลาที่อารามจะจมอยู่กับความมืดความหนาวและความเงียบสงัดซึ่งเสียงระฆังหรือเสียงปลุกจากผู้รับผิดชอบจะทำหน้าที่เรียกทุกคนออกจากเตียงนักบวชจะลุกขึ้นจากเตียงสวมเสื้อคลุมให้เรียบร้อยและเดินไปยังโบสถ์อย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะไม่มีใครอยากเป็นผู้ละเมิดวินัยด้วยการส่งเสียงดังเกินจำเป็นและในความมืดเช่นนี้บางครั้งก็จะมีนักบวชถือโคมไฟคอยตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีใครเผลอหลับในระหว่างพิธีเพราะการสวดมนต์ในช่วงกลางคืนไม่ใช่เรื่องสบายแต่เป็นการฝืนร่างกายเพื่อแสดงความเพียรทางจิตวิญญาณซึ่งการสวดมนต์ในยามค่ำคืนมีความหมายมากกว่าการตื่นมาท่องบทสวดภาวนาแต่มันคือการทำให้ทั้งชีวิตของนักบวชถูกแบ่งตามเวลาศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเวลาในกลางวันหรือกลางคืนก็ไม่ใช่ของเขาเองหากแต่เป็นของพระเจ้าซึ่งช่วงเวลากลางคืนอันเงียบสงบนี้ทำให้บทสวดดูเข้มข้นขึ้นเป็นพิเศษเพราะไม่มีสิ่งรบกวนจากโลกภายนอกมีเพียงแสงเทียนสลัวเสียงสวดมนต์ตามจังหวะและอากาศที่หนาวในโบสถ์ล้วนแต่เป็นบรรยากาศที่หาได้ยากในชีวิตของคนทั่วไปซึ่งสำหรับนักบวชบางคนนี่คือช่วงเวลาแห่งการเพ่งจิตและการต่อสู้กับความง่วงความเหนื่อยและความอ่อนแอของร่างกายไปพร้อมกันพอทำพิธีเสร็จนักบวชจะได้กลับไปนอนต่ออีกเล็กน้อยหรือทำธุระเงียบๆอย่างเช่นซ่อมแซมเสื้อผ้าดูแลเครื่องใช้หรืออ่านหนังสือและเมื่อฟ้าเริ่มสางนักบวชก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเช้าอย่างแท้จริงเวลาตื่นอาจจะต่างกันตามฤดูกาลระหว่างฤดูร้อนกับฤดูหนาวในฤดูร้อนอาจจะตื่นประมาณตี 4:30ในฤดูหนาวอาจจะตื่นช้ากว่าประมาณ 7:30 เพราะชีวิตในยุคกลางโดยทั่วไปจะผูกกับแสงอาทิตย์มากกว่านาฬิกาหลังจากลุกขึ้นแล้วนักบวชจะทำการชำระร่างกายอย่างรวดเร็วเท่าที่สภาพแวดล้อมจะอำนวยซึ่งการอาบน้ำในความหมายปัจจุบันไม่ใช่เรื่องที่คนยุคนั้นทำกันเป็นปกติแต่ที่พวกเขาทำคือการล้างหน้าล้างมือทำความสะอาดร่างกายเท่าที่จำเป็นแล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลายาม
ามเช้าช่วงเวลานี้สำคัญเป็นอย่างมากเพราะเป็นการเริ่มต้นวันด้วยการทำให้จิตใจสงบนักบวชจะสวดภาวนาอ่านข้อความที่เจ้าอาวาสมอบหมายหรือคัดลอกหนังสือในห้องเขียนงานต้นฉบับซึ่งงานคัดลอกเป็นภารกิจที่ใช้สมาธิที่สูงมากต้องนั่งนิ่งเป็นเวลายาวนานเขียนตัวอักษรอย่างแม่นยำและหากเป็นต้นฉบับที่ต้องวาดภาพประกอบด้วยก็ยิ่งละเอียดอ่อนมากกว่าเดิมนักบวชบางคนใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีไปกับหนังสือเพียงเล่มเดียวซึ่งช่วงเช้าเป็นเวลาเงียบสงบที่เหมาะกับงานใช้สมาธิแบบนี้ที่สุดแต่ในอารามก็ยังมีงานที่จะต้องใช้แรงงานนักบวชมากเช่นกันอย่างเช่นการดูแลสวนทำไร่นาหรือจัดเตรียมสิ่งของในอารามแต่ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานถือจอบหรือถือปากกาหลักการสำคัญก็ยังเหมือนกันนั่นก็คือแรงงานทุกอย่างมีความหมายทางศาสนาซึ่งนักบวชไม่ได้ทำงานเพื่อมีอาหารไว้กินหรือมีหนังสือไว้ใช้อ่านแต่ทำงานเพื่อฝึกวินัยฝึกความอดทนและหลีกหนีความเกียจคร้านทำให้การใช้แรงงานจึงเป็นส่วนหนึ่งของการรับใช้พระเจ้าเช่นเดียวกับการสวดมนต์หลังจากยามเช้านักบวชจะเข้าสู่พิธีมิสซาในยามเช้าและการสวดมนต์ตามชั่วโมงต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่นักบวชจะต้องทำทั้งวันพิธีกรรมเหล่านี้กำหนดจังหวะชีวิตอย่างต่อเนื่องนักบวชจะต้องไปยังโบสถ์หลายครั้งใน1 วันเพื่อร่วมการสวดมนต์ซึ่งบทสวดภาวนาเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงภาระหน้าที่ทางศาสนาแต่เป็นโครงสร้างเวลาที่ทำให้ทั้งชุมชนนักบวชเคลื่อนไหวไปพร้อมกันซึ่งจะไม่มีใครได้ใช้เวลาอย่างอิสระตามใจตนเองทุกคนจะต้องตื่นสวดมนต์ทำงานกินและพักในเวลาเดียวกันเกือบทั้งหมดและหลังเสร็จสิ้นจากพิธีตอนเช้าแล้วมักจะมีการประชุมคณะสงฆ์หรือการประชุมภายในอารามซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นักบวชจะมารวมตัวกันเพื่อฟังคำสั่งรับมอบหมายงานหรือหารือเกี่ยวกับปัญหาในอารามซึ่งที่นี่เองทำให้ความเป็นชุมชนของอารามโดดเด่นขึ้นมาแม้ชีวิตนักบวชจะเน้นความเงียบสงบแต่พวกเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแต่พวกเขาอยู่ในอารามที่จะต้องอาศัยการประสานงานและการควบคุมอย่างใกล้ชิดพอหลังจากประชุมเสร็จนักบวชจะกลับไปทำงานอีกระยะหนึ่งช่วงนี้ขึ้นอยู่กับหน้าที่ของแต่ละคนเป็นอย่างมากผู้ที่ทำงานในห้องสมุดอาจจะนั่งอ่านหรือคัดลอกตำราผู้ที่ดูแลสวนอาจจะไปตรวจสอบผักผู้ที่รับผิดชอบโรงครัวหรือห้องเก็บไวน์ก็ต้องไปตรวจสอบของและจัดการสิ่งของที่จำเป็นผู้ที่ช่วยด้านพยาบาลก็จะต้องไปดูแลคนป่วยภายในอารามหรือในบางแห่งอาจจะดูแลผู้ยากไร้และผู้เดินทางที่มาขอความช่วยเหลือซึ่งทำให้นักบวชไม่ได้เป็นเพียงผู้สวดมนต์เท่านั้นแต่ยังเป็นครูคนสอนหนังสือผู้ดูแลผู้ป่วยผู้จัดการทรัพย์สินและแรงงานในเวลาเดียวกันพอมาถึงช่วงสายหรือช่วงใกล้เที่ยงอารามจะเข้าสู่พิธีมิสซาใหญ่ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของวันและหลังจากนั้นจึงเป็นการรับประทานอาหารมื้อหลักนักบวชจำนวนมากในฤดูหนาวจะได้รับประทานอาหารเพียงวันละ1 มื้อส่วนในฤดูร้อนจะได้รับประทานอาหาร2 มื้อต่อวันเพราะชั่วโมงแสงยาวนานกว่าและช่วงเวลาในการทำงานก็ยาวกว่าแต่ไม่ว่าจะเป็นอาหาร1 หรือ 2 มื้อการกินของนักบวชก็ไม่ได้กินอย่างสบายใจเหมือนกับครอบครัวชาวบ้านทั่วไปซึ่งโต๊ะอาหารในอารามจะอยู่ภายใต้กฎเช่นกันในหลายแห่งจะกำหนดให้ไม่มีเสียงในโรงอาหารอย่างเคร่งครัดซึ่งระหว่างการกินจะมีนักบวชคนหนึ่งอ่านพระคัมภีร์หรือข้อเขียนทางศาสนาให้คนอื่นฟังทุกคนจึงต้องกินข้าวไปพร้อมกับการรับฟังถ้อยคำที่ช่วยขัดเกลาจิตใจและอาหารโดยรวมถือว่าดีกว่าคนส่วนใหญ่ในยุคกลางเป็นอย่างมากเพราะอารามมีทรัพยากรที่ค่อนข้างมั่นคงอย่างเช่นขนมปังปลาอาหารทะเลธัญพืชผักผลไม้ไข่ชีสเบียร์และไวน์ของพวกนี้จะมีอยู่ในอารามเสมออยู่แล้วแต่ในอารามที่เคร่งมากเนื้อสัตว์จะถูกจำกัดเป็นอย่างมากยกเว้นสำหรับคนที่ป่วยหรือในวันสำคัญแต่ในอารามที่ผ่อนปลนอาจจะมีหมูไก่กระต่ายเอามาเสิร์ฟบนโต๊ะได้บ่อยขึ้นซึ่งอาหารก็เป็นหนึ่งในความย้อนแย้งสำคัญของชีวิตนักบวชถึงแม้พวกเขาจะปฏิบัติตัวแบบยากจนแต่ในเรื่องโภชนาการกลับมีอาหารที่ดีกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ที่จะต้องเผชิญกับความอดอยากและการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลอยู่เสมอนี่ก็ทำให้นักบวชไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะมีอะไรกินไหมในฤดูหนาวถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้กินอย่างหรูหราแต่ก็ได้กินอย่างสม่ำเสมอและนั่นก็มีค่ามากแล้วสำหรับคนในยุคกลางอย่างไรก็ดีมื้ออาหารของพวกเขาก็ไม่ได้มีไว้เพื่อความเพลิดเพลินเป็นหลักเพราะปริมาณประเภทอาหารและบรรยากาศในการกินล้วนถูกควบคุมไว้ด้วยกฎแห่งความพอดีเพราะความละโมบถือว่าเป็นบาปเช่นกันดังนั้นอาหารถึงจะเพียงพอแต่การกินก็ต้องอยู่ในกรอบของวินัยและกฎที่อารามสร้างขึ้นและหลังจากอาหารมื้อหลักนักบวชจะกลับเข้าสู่ช่วงบ่ายซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะต้องทำงานอีกครั้งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานและหนักหน่วงโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่มีแสงยาวนานกว่าหากอารามขนาดเล็กหรืออยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวนักบวชจะต้องทำงานกลางแจ้งอย่างจริงจังมากขึ้นแต่ในอารามที่ใหญ่และมั่นคงนักบวชหลายคนจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในด้านการศึกษาและเอกสารอยู่ในห้องเขียนต้นฉบับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตในอารามที่นั่นนักบวชจะคัดลอกคัมภีร์หนังสือสวดมนต์งานเทววิทยาและบางครั้งก็เป็นงานประวัติศาสตร์หรืองานวิชาการอื่นๆทำให้การคัดลอกหนังสือไม่ได้ใช้แค่เพียงฝีมือแต่มันเป็นภารกิจทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่เพราะในโลกที่ไม่มีแท่นพิมพ์หนังสือทุกเล่มจะต้องผ่านมือผู้คัดทีละหน้านักบวชจึงมีบทบาทอย่างยิ่งในการรักษาความรู้ของโลกโบราณและโลกคริสตจักรเพื่อเป็นการส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังและพวกเขายังสร้างงานต้นฉบับที่มีการวาดภาพประกอบอย่างสวยงามซึ่งในปัจจุบันกลายเป็นหลักฐานที่ล้ำค่าสำหรับนักประวัติศาสตร์ในการศึกษายุคกลาง
างซึ่งงานในช่วงบ่ายก็ไม่ได้มีแค่เรื่องหนังสือเท่านั้นนักบวชยังต้องสอนเด็กชนชั้นสูงที่ถูกส่งเข้ามาเรียนในอารามเพราะอารามเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ที่สำคัญของคนในยุคกลางซึ่งคนที่อ่านออกเขียนได้ก็มีไม่มากนักเด็กเหล่านี้จะเข้ามาเรียนภาษาละตินการอ่านการเขียนการคำนวณและหลักคำสอนทางศาสนานักบวชจึงทำหน้าที่เป็นครูอย่างชัดเจนนอกจากนี้ในอารามหลายแห่งยังมีการช่วยเหลือคนจนนักเดินทางคนป่วยเด็กกำพร้าและผู้สูงอายุจึงมีงานด้านดูแลทางสังคมควบคู่ไปด้วยเมื่อบ่ายคล้อยเข้าสู่ช่วงเย็นวันของนักบวชก็ยังไม่จบในฤดูหนาวพวกเขาอาจจะทำงานเสร็จประมาณ4 โมงครึ่งในส่วนของฤดูร้อนจะทำงานเสร็จประมาณ6 โมงเย็นแล้วก็เริ่มรับประทานอาหารเย็นและเมื่อแสงค่อยๆหมดลงนักบวชจะเตรียมตัวสำหรับการพักผ่อนแต่การพักผ่อนเองก็เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบไม่ใช่การปล่อยนอนแบบอิสระหอพักของนักบวชจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายและในบางอารามจะมีการนอนรวมกันในหอพักใหญ่เป็นเรื่องปกติเพื่อให้ดูแลง่ายควบคุมวินัยได้สะดวกซึ่งก่อนนอนมักจะมีการสวดมนต์ช่วงค่ำเป็นช่วงเวลาปิดวันอย่างเป็นทางการนักบวชจะต้องฝากทั้งวันไว้กับพระเจ้าสารภาพความบกพร่องขอความคุ้มครองยามค่ำคืนและเตรียมใจสำหรับความตายอยู่เสมอเพราะในมุมมองของคริสเตียนยุคกลางการเข้านอนไม่ต่างจากการซ้อมตายเล็กๆในทุกค่ำคืนเพราะคนเราไม่รู้ว่าจะตื่นขึ้นมาอีกทีหรือไม่ดังนั้นการนอนจึงมีแนวคิดทางศาสนาเข้ามาอยู่รวมด้วยซึ่งนักบวชจะนอนค่อนข้างเร็วหลังจาก6 โมงเย็นในช่วงฤดูหนาวหรือประมาณ2 ทุ่มในช่วงฤดูร้อนแต่อย่างที่ผมเล่าไปการนอนของพวกเขาไม่ใช่การนอนหลับยาวต่อเนื่องจนถึงเช้าเพราะกลางคืนจะถูกเรียกให้ลุกขึ้นมาสวดมนต์อีกครั้งทำให้ชีวิตประจำวันของนักบวชถูกแบ่งออกเป็นช่วงๆไม่มีเวลาใดเป็นเวลาของตนเองได้อย่างเต็มที่สิ่งนี้ทำให้เรามองเห็นความแตกต่างสำคัญระหว่างชีวิตของนักบวชกับชีวิตของคนธรรมดาในยุคกลางซึ่งคนทั่วไปทำงานหนักและเหนื่อยไม่แพ้กันแต่ก็ยังมีพื้นที่ครอบครัวตลาดงานกิจกรรมหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวในขณะที่นักบวชยอมสละสิ่งเหล่านี้เพื่อแลกเปลี่ยนกับรูปแบบชีวิตที่ถูกจำกัดระเบียบแทบทุกชั่วโมงเพราะเพียงเพื่อที่จะเข้าใกล้พระเจ้าให้มากขึ้นขอบคุณที่รับชมนะครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้เลยนะครับสามารถไปสมัครสมาชิกได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อของในตะกร้าด้านล่างเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ